식사를 하고 나니까 파워가 넘치는 것 같아요. ใบหน้าของท่านทั้งหลายหลังจากรับประทานอาหารเที่ยงแล้วนะคะมีพลังมากไหมนะคะ 근데 이 파워가 너무 넘쳐가지고 ก็มันพลังก็มันล้นเหลือเกิน 식곤증이 찾아올 수 있습니다. หลังจากนั้นมีอาการที่จะอ้วงนั้นก็ขึ้นได้นะคะ 두 사람까지는 제가 마음 좁은 제가 두 사람까지는 그래도 참겠습니다. เขาผมเป็นหัวใจแคบจังเลยก็เลยก็ยอมอดทนสองคนที่อ้วงนอนแล้วก็หลับตานะคะ 세 분이 눈을 감는 순간에 หลังจาก3 คนหลับตานะครับ 저는 한국으로 ผม 돌아가겠습니다. กลับเกาหลีทันทีนะครับ 자, 이번 강의는 우리가 오전 중에는 기도의 바른 기초의 틀을 세우자라는 거였어요. ภายในที่หนึ่งนะคะก็เราก็ต้องตั้งหลักฐานที่แห่งคำอธิษฐานอย่างถูกต้อง 이게 너무나 중요하다는 걸 여러분도 조금 더 아시겠죠? ก็ท่านทั้งหลายก็ได้ยินบรรยายแล้วก็ท่านทั้งหลายรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากใช่ไหมครับ 하나님 앞에 회개하지 않는 기도는 คำอธิษฐานที่ไม่ได้อธิษฐานสารภาพกับต่อหน้าพระเจ้านั้น 하나님께서 응답하지 않습니다. ก็พระเจ้าไม่คำตอบอธิษฐานที่ไม่ได้สารภาพบาป 그런데도 기도를 회개하지 않는 기도를 계속한다면 ถึงแม้ว่าแบบนั้นแต่เราก็อธิษฐานด้วยไม่ค่อยสารภาพบาปนั้น 설미없이 마귀가 와서 แต่ช่วงเวลานั้นนะคะมันเข้ามาหาเรา 하나님처럼 역사를 하십니다. ด้วยเงียบๆแล้วก็ดูเหมือนว่าก็ปลอมตัวเป็นพระเจ้าแล้วก็อยากจะทำงาน 하나님께서는 우리에게 영생으로 응답을 하시지만 พระเจ้าทรงคำตอบอธิษฐานเราคือชีวิตนิรันดร์ 마귀가 우리를 끌고 가는 것은 최종적으로 영벌, 즉 지옥입니다. แต่ว่านะคะมันนะคะจุงนำเราไปเข้าสู่ที่ไหนครับนรกนี่แหละ 여러분 기도를 많이 하는 거 정말 좋습니다. ขอท่านทั้งหลายนะครับเมื่อเราอธิษฐานก็เยอะแยะก็เป็นเรื่องดี 그러나 하나님 앞에서 기도하는 것이 너무 중요합니다. แต่ว่านะคะการอธิษฐานต่อหน้าพระเจ้านั้นเป็นท่าที่ดีที่สุดและสำคัญ 하나님 앞에서 기도하면 เมื่อเราอธิษฐานต่อหน้าพระเจ้า 하나님께서 우리를 책임져 주십니다. พระเจ้าทรงรับผิดชอบชีวิตของเรา 하나님께서 우리를 행복하게 해주십니다. พระเจ้าทรงประทานให้เรามีความสุขที่แท้จริง 정말로 그렇습니다. จริงแล้วนะครับ 안 해보고 어렵다고 하시지 마시고 ก็หลายคนบอกว่าก็ไม่ค่อยอธิษฐานบอกว่าการอธิษฐานยากจังเลยไม่ต้องพูดแบบนั้น 하나님을 만나서 ขอให้เราพบกับพระเจ้า 저절로 진행되는 회개의 기도를 통해서 เมื่อเราพบกับพระเจ้านั้นก็ขบวนการอธิษฐานนั้นก็เป็นอัตโนมัติคือการเริ่มต้นคือด้วยการสารภาพบาป 내 육신의 욕망을 버리고 เราก็ทอดทิ้งที่ความโลภเนื้อหนังของเรา 하나님의 뜻을 따라 기도하면 แล้วก็อธิษฐานทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านั้น 하나님께서는 내 육신의 필요도 책임져 주십니다. ส่วนพระเจ้านั้นนะคะก็ทรงรับผิดชอบความต้องการเนื้อหนังของเราด้วย 할렐루야. ฮาเลลูยา 예, 여러분 꼭 그렇게 되시기를 축원합니다. ขอพระเจ้าอวยพรต่อท่านทั้งหลายอธิษฐานเช่นนั้นนะครับ 아까 여기서 간증하신 분의 간증을 우리 통역사님을 통해서 잘 전해드렸습니다. ก็เมื่อกี้นี้นะคะก็นักอธิษฐานคนหนึ่งเป็นเป็นปานที่คำพยัญนะคะ โดยพันที่ล่ำก็ฟังดีๆแล้วนะครับ 저희 한국의 기독교 역사를 보면 ก็เมื่อเรามองดูประวัติแห่งคริสต์ศาสนาคริสต์ในประเทศเกาหลีนะครับ 초기 한국 기독교인들이 3%가 되었을 때 ก็ยุคแรกที่คริสเตียนนะคะสถิติจำนวนคริสเตียน 3% นะครับ 한국은 변화되기 시작했습니다. ก็มันร่วม 3% สำหรับคริสเตียนแล้วก็สำหรับประเทศเกาหลีก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลง
여러분, 저희들도 조선이라는 나라가 있었습니다. 대한민국 전에 조선. ก่อนที่ตั้งชื่อว่ามันก็ประเทศเกาหลีนะคะก็ตั้งชื่อว่าได้ชื่อว่าโจซอน 이 조선은 너무 문제가 많은 나라였습니다. ก็ประเทศโจซอนนะคะมีปัญหามันหลากหลายมาก 유교 사상에 기반해서 소수의 지도층들이 모든 부를 99%를 가져가는 나라였어요. ความจริงนะคะก็มันศาสนาอยู่นะคะก็ใต้จุดนั้นก็ทำให้มันครอบครัวมันก็มันถูกปล้นจากที่ร่ำรวยมากมาย 얼마나 그 시대의 서민들은 어려웠는지 คนธรรมดานั้นนะคะก็มันใช้ชีวิตยากลำบากมาก 보릿고개라는 말이 있었습니다. เรียกว่าบุริโกเกหมายถึงว่าต้องเป็นถนนที่ไม่มีอาหารเลย 그 말은 서민들이 봄에 보리가 나기 전까지 คือก่อนที่จะเราได้เกี่ยวนะคะที่บัลเลเรียกว่าอะไรนะคะคือข้าวไม่ใช่บาลีข้าวชนิดหนึ่งนั้นนะคะก่อนที่จะเกิดเกี่ยวนั้นนะคะ 겨울을 넘기기가 힘들었습니다. แต่ว่าทางฤดูหนาวยากเพราะว่าไม่ค่อยมีอาหารกิน 많은 사람들이 굶어 죽었습니다. หลายคนนะคะก็ไม่มีอาหารกินอดตาย 태국은 바나나도 있고 ประเทศไทยนั้นก็มีกล้วย 맹고도 있고 มะม่วง 일본에 1년에 몇 번씩 살이 수확이 됩니다. แล้วก็ประเทศไทยนั้นนะคะก็เกี่ยวข้าวมันหลายครั้งด้วยใช่ไหมคะ 저희 나라는 1년에 한 번 수확이 되는데 จริงๆประเทศเกาหลีนั้นเขาเกี่ยวข้าวแค่ปีละ1 ครั้ง 그것도 대부분의 1%, 5% 안에 부유한 사람들이 다 가져갔습니다. แต่ว่าตอนนั้นนะคะแค่ 5% ที่คนร่ำรวยที่ก็มันเอาไปทั้งหมดเลยค่ะ 저희들도 일본의 식민지를 36년 동안 살았습니다. แล้วก็ประเทศเกาหลีนะคะก็ถูกเป็นเฉลยจากที่มันประเทศญี่ปุ่นประมาณ30 ปี 그리고 2차 세계대전이 종결되면서 แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็สงครามที่ครั้งที่2ที่ทั่วโลกเสร็จแล้ว 남과 북이 나뉘어져서 6.25 사변이 터졌습니다. แล้วก็นะคะก็มีสงครามที่เรียกว่านะคะ25 เดือนมิถุนายนนั้นนะคะก็มีสงครามที่เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เกิดขึ้น 3년 동안에 같은 동족이 남과 북으로 나뉘어서 전쟁을 쳤는데 그때 죽은 사람이 250만 명입니다. 3 ปีนะคะก็มันประชาชนเดียวกันที่มันต่อสู้ที่ในสงครามนะคะก็ประมาณเกือบ250,000 คนนะคะก็เสียชีวิต 그 당시 대한민국은 ก็ช่วงเวลาที่ประเทศเกาหลีนะครับ 세계에서 ก็อยู่ในทั่วโลกนั้นนะคะ 가장 가난한 나라였습니다. เป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในทั่วโลก 지금 아프리카의 가난한 나라보다 더 가난했습니다. ความจริงนะคะช่วงเวลานั้นนะคะก็ประเทศที่มันยากจนมากที่สุดเพราะถ้าเปรียบเทียบในประเทศแอฟริกานะคะช่วงเวลานั้นแอฟริกาที่มันยังดีกว่าที่ประเทศเกาหลี 그러나 3%의 기독교인들이 기도했습니다. แต่ว่าช่วงเวลานั้นนะคะก็คริสเตียน 3% นะคะก็ร่วมอธิษฐาน 하나님께서는 그들의 기도를 들어주셨고 พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานคนนั้น 그 이후에는 한국의 기독교 인구가 많을 때는 거의 35%, 40%가 되었습니다. หลังจากนั้นนะคะสถิติจำนวนคริสเตียนเกาหลีนั้นก็ถ้ามากที่สุดนั้นเกือบ35หรือ40ถึงแล้วนะครับ 지금 대한민국은 국가 경쟁력으로는 세계 6입니다. ความจริงนะคะก็พลังของประเทศเกาหลีนั้นนะคะก็ประมาณอันดับที่6ทั่วโลก 이게 기도의 힘입니다. นี่คือพลังแห่งการอธิษฐาน 여러분, 우리나라가 그렇게 어려웠을 때 기도하는 사람의 기도를 하나님께서는 들어주셨습니다. พี่น้องทั้งหลายช่วงเวลาที่ประเทศของเรานั้นก็ยากลำบากนั้น แต่ว่าผู้นักอธิษฐานก็อธิษฐานเพื่อช่วงเวลานั้นเป็นพระเจ้าเป็นผู้ฟังคำอธิษฐานช่วงเวลานั้นก็ก่อนที่จะเกี่ยวที่บาเรเริ่มจำได้นะบาเรนะคะ 오늘날 태국도 기독교는 많지 않습니다. แต่ในปัจจุบันนี้นะคะทั่วโลกนะคะ
ก็มันคริสเตียนนะคะก็มันจำนวนไม่ค่อยมากเท่าไหร่ 그런데 이럴 때 여러분이 기도하면 하나님께서는 그 기도를 너무 잘 들어주십니다. ก็ช่วงเวลานี้นะคะถึงแม้ว่าจำนวนคริสเตียนก็มันน้อยแต่เราก็รวมตัวกันอธิษฐานนั้นก็พระองค์เป็นผู้ทรงฟังคำอธิษฐานของเรา 기도하세요. ก็ขอจงอธิษฐาน 여러분이 태국의 주인이 되는 겁니다. ท่านทั้งหลายเป็นเอกภาพนั่นก็เจ้าของประเทศไทย 복받는 사람이 되는 겁니다. แล้วก็กลายเป็นผู้ที่ได้รับพระพรมากมาย 여러분의 한 시간의 기도가 1 ชั่วโมงที่ท่านทั้งหลายอธิษฐาน 1년의 복으로 내려주실 것입니다. กลายเป็นพระพรทั้งปีแน่นอน 여러분의 한 달의 기도가 1 เดือนของท่านทั้งหลายอธิษฐาน 여러분의 평생을 책임져 주시고 นั่นก็พระเจ้าทรงรับผิดชอบชีวิตทั้งหมด 우리가 자녀를 길러보면 알지만은 เมื่อเราก็เลี้ยงลูกของเรานั้นก็นึกได้ใช่ไหมคะ 내 자녀 중에 어렵고 힘든 자녀에게 ก็ลูกของเรานั้นก็มันคนไหนเป็นออแนหรือยากลำบาก 부모는 더 좋은 것을 제공하기 시작합니다. ก็พ่อแม่นั้นก็อยากจะเลี้ยงสิ่งที่ดีให้สิ่งที่ดีกว่าให้กับเขา 그렇지 않나요? ใช่ไหมคะ 아까 간증하신 분도 ก็ผู้ที่เป็นพยานนะคะ 자녀가 그렇게 어려우니까 ลูกสาวได้รับยากลำบาก 그 자녀에게 좋은 것을 해주기 위해서 ก็เพื่อที่จะอยากจะเลี้ยงที่ลูกสาวของเราอย่างดี 온갖 노력을 기울이지 แล้วก็ 않나요? พยายามสุดๆแล้วนะคะใช่ไหมคะ 그리고 하나님의 축복으로 사실 이게 뇌가 터진다는 것은 재기가 불가능한 이야기거든요. เลือดเด็กในสมองนั่นนะคะก็มันว่ามันยากที่จะมันสมองทำได้ใช่ไหมคะ 그런데 2번, 4번을 하나님은 회복시켜 주셨습니다. แล้วผ่าตัดประมาณ2 ครั้งแล้วก็มันรวมทั้งที่ผ่าตัด4 ครั้งนะคะพระเจ้าให้รื้อฟื้นชีวิตเขา 그 부모가 아이에게 좋은 것을 주었듯이 ก็พ่อแม่ของเขานั้นก็อยากจะเลี้ยงลูกของตัวเองสิ่งที่ดี 하나님께서는 연약한 태국의 그리스도인들을 복 주실 것입니다. อย่างไรนะคะพ่อแม่อยากจะเลี้ยงลูกของเราที่ดีอย่างไร พระเจ้าจะอวยพรคริสเตียนที่ยังอ่อนแอแต่อยากจะให้เข้มแข็งแน่นอน 하나님께서는 분명히 그 자녀를 복 주실 것입니다. พระเจ้าอวยพรต่อลูกสาวของท่านแน่นอนนะครับ 하나님께서 책임지시기 พ 때문에 ระเจ้าจะรับผิดชอบชีวิตของเขาแน่นอน 하나님께서 꼭 성공시키실 것입니다. พระเจ้าจะให้เขาชีวิตสำเร็จแน่นอน 축복합니다. ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ 오늘 우리 두 번째 강의는 บรรยายที่2ในวันนี้นะครับ 우리가 이 기도의 기초 위에서 ก็บนรากฐานคำอธิษฐานของเรา 기본이 정리되었으니까 เราก็พื้นฐานที่เรียบร้อยแล้ว 이제 우리가 기도를 통해서 해야 할 행동들이 있습니다. โดยผ่านคำอธิษฐานเราก็ต้องการทำของเรานั้นอย่างไรดี 우리가 어떻게 행동을 하면 ก็ตอบสนองการทำของเรานั้นอย่างไรดี 더 많은 응답을 받을 수 있을까? สามารถที่จะได้รับคำตอบจากพระเจ้าอย่างไร 그것에 대한 문제를 제가 다루려고 합니다. นั้นนะคะก็ข้าพเจ้าอยากจะให้คำตอบให้กับท่านทั้งหลาย 오늘 마태복음 6장 31절부터 33절을 한번 읽어보겠습니다. วันนี้นะคะก็พระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อที่31ถึง33นะคะข้าพเจ้าอ่านแทนพี่น้องทุกท่านนะคะเหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายและกล่าวว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่มหรือจะเอาอะไรนุ่งห่มเพราะว่าบรรดาคนต่างชาติแสวงหาสิ่งทั้งปวงนี้แต่ว่าพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วท่านต้องการสิ่งทั้งปวงนี้แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ 자, 사람들이 기도를 해도 응답을 못 받는 사람들이 너무 많습니다. ก็มนุษย์เหล่านั้นนะคะอธิษฐานแต่มีจำนวนหลายคนไม่ได้รับคำตอบ
จากพระเจ้า 첫째는 기도의 기초 위에 서지 않았기 때문입니다. ข้อที่หนึ่งนะคะเพราะว่าคำอธิษฐานไม่ยืนบนหลักฐานคำอธิษฐานที่ดี 두 번째는 기도의 기초 위에 서 있는데도 응답을 잘 못 받을 경우가 있습니다. แต่ว่านะคะข้อที่สองนั้นนะคะถึงแม้ว่าเราคำอธิษฐานของเราอยู่บนหลักฐานที่ดี แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบจากพระเจ้า 왜 그런 일이 생길까요? เหตุผลเรานี่ก็ขึ้นเพราะว่าอะไร 제가 성경을 통해서 โดยพระวจนะของพระเจ้านะครับ 한 4가지 정도 ก็ข้าพเจ้าก็ชี้แจงประมาณ4อย่างให้กับท่าน 정리해 보고자 합니다. เราจะสรุปนะคะว่า 성경에 보면 응답받는 기도에 실질적인 이야기들이 나와 있습니다. ในพระวจนะของพระเจ้านะคะก็มันยกตัวอย่างว่าคำอธิษฐานที่ได้รับคำตอบจากพระเจ้านั้นอย่างไรก็มันยกตัวอย่างเป็นรูปธรรม 조금 전에 우리가 읽은 마태복음 6장 31절부터 32절 말씀이 그렇습니다. ก็ประธรรมมัทธิวบทที่6ก็ข้อที่31ถึง32นั้นเป็นคำตอบเช่นนั้นนะครับ 그리고 마태복음 21장 22절에 보면 แล้วก็มัทธิวบทที่21ข้อที่22 너희가 기도할 때 무엇이든지 믿고 구하는 것은 다 받으리라고 하셨습니다. ก็พระเจ้าทรงตรัสว่าทุกสิ่งที่ท่านอธิษฐานขอด้วยความเชื่อก็จะได้ 자, 이것을 통해서 우리가 알 수 있는 것은 먼저 기도할 때 염려하지 말라는 것입니다. โดยพระวจนะของพระเจ้านะคะเราก็เข้าใจได้ว่าเมื่อเราอธิษฐานนะคะไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกระวนกระวาย 우리가 오늘 성경 말씀에서 염려하면 무엇을 먹을까, 무엇을 막을까, 무엇을 입을까 염려하면 하나님께서 응답하기가 힘드십니다. เมื่อเราอธิษฐานนะคะก็มาเอาอะไรกินเอาอะไรดื่มเอาอะไรห่มนั้นนะคะก็ยากที่จะมาพระองค์จะคำตอบ 그것은 마치 어떤 사람이 더러운 것으로 가득한 그릇에 생수를 부어달라고 하는 것과 다를 바가 없기 때문입니다. ถ้าทำเช่นนั้นนะคะรู้ไหมว่าก็บางคนนะคะก็ภาชนะที่มันสกปรกแล้วนั้นนะคะก็บอกว่าขอนำทิพย์เทที่ภาชนะที่สกปรกหน่อย 깨끗한 물을 여러분이 마시기를 원한다면 ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายอยากจะดื่มน้ำทิพย์นะคะน้ำบริสุทธิ์นั้น 그 그릇을 깨끗이 씻어야 될 것입니다. ใช่กันนะคะภาชนะหรือแก้วน้ำนะคะนั้นจะต้องทำอะไรนะคะต้องล้างก่อน 다시 말하면 우리 속에 있는 염려를 버릴 때 พูดอีกทีว่านะคะเมื่อเรานะคะก็ทอดทิ้งที่มันกระวนกระวายทุกอย่างนั้น 하나님께서는 우리의 기도에 응답하신다는 것입니다. พระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของเราและคำตอบด้วย 그럼 기도 염려가 무엇일까요? นั้นการกระวนกระวายนั้นคืออะไรนะครับ 염려는 탐욕에서 오는 것입니다. การกระวนกระวายนั้นมาจากความโลภ 욕심 때문에 생기는 것입니다. ความโลภทำให้เกิดอะไรนะคะกระวนกระวายเกิดขึ้น 우리가 욕심이 많아서 자꾸 가지고 싶을 때 มันเรามีความโลภเยอะแล้วก็อยากได้ 염려가 생깁니다. แล้วก็เกิดอะไรคะความกังวล 여러분 그렇죠? ใช่ไหมคะ 우리의 염려의 대부분이 내 욕심에서 생기는 것입니다. กระวนกระวายมาจากไหนเริ่มต้นจากที่ความโลภของเรา 여러분 하나님께서 우리가 욕심을 가지고 그래서 염려해서 탐욕으로 구하면 그것을 주시는 분이 계시다면 그분이 하나님일까요? 마귀일까요? เพราะพี่น้องทั้งหลายเราอยากได้แล้วก็เต็มล้นด้วยความโลภแล้วก็อธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความโลภนั้นก็พระองค์คำตอบทันทีนั้นเป็นพระเจ้าจริงหรือเปล่า 그렇죠. ใช่ไหมครับ 내가 욕심으로 탐욕으로 염려로
그래 염려가 가득해서 구하는데 그것을 주신다면 하나님이 아니시겠죠. ถ้าหากว่านะคะเราก็เต็มล้นด้วยความโลภแล้วก็กังวลมากมายแล้วก็ขอร้องจากพระเจ้าก็พระเจ้าก็คำตอบทันทีนั้นผู้นั้นเป็นไม่ใช่พระเจ้าแน่ 야고보서 1장 14절에 보면 ๆยากอบนะคะข้อที่ถึงบทที่1ข้อที่14นะคะ 우리 선교사님께서 한번 읽어드리겠습니다. 야고보서 1장 14절 ก็ยากอบนะคะบทที่1ข้อที่14นะคะ한국말로 예, 제가 읽을까요? 네. 오직 각 사람이 시험을 받는 것은 자기 욕심에 끌려 미혹됨이니 ข้าพเจ้าอ่านนะคะว่าคือแต่ทุกคนถูกล่อลวงด้วยตัณหาของตัวเองคือทุกตัณหานั้นล่อลวงและชักนำ 욕심이 잉태한 적 죄를 낳고 เมื่อตัณหาฟักตัวนั้นแล้วก็ก่อให้เกิดบาป 제가 장성한 적 사망을 낳느니라. และเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้วก็ก่อให้เกิดความตาย 여기에서 분명하게 나와 있죠. ก็พระคัมภีร์บอกชัดเจนไว้ใช่ไหมครับ 우리가 욕심으로 뭘 하려고 하니까 염려가 생기고 그것으로 해서 시험을 받는 거예요. เราพยายามทำด้วยตัณหาของเราแล้วก็ความโลภของเราก็เลยก็เกิดอะไรนะครับความกังวลเกิดขึ้น 이 욕심이 잉태하여 죄를 낳고 พี่น้องทั้งหลายก็ทุกคนถูกล่อลวงด้วยตัณหาของตัวเองและคือทุกตัณหานั้นล่อลวงและชักนำเมื่อตัณหาพักด้วยนั้นแล้วก็ให้เกิดอะไรครับบาป 예, 제가 장성한 적 사망을 낳느니라. เมื่อบาปเติบโตแล้วก็เกิดอะไรครับตายความตายก็ขึ้นนะครับ 자, 그러면 우리가 어떻게 해야 염려하지 않을 수 있을까요? ทำยังไงดีถึงจะเราไม่ต้องกังวล 여러분 믿음입니다. นั่นต้องคือมีความเชื่อ 항상 우리에게 좋은 것을 주시는 하나님을 여러분께서 믿어야 합니다. เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าทรงประทานสิ่งที่ดีให้กับเรา 전능하신 하나님을 믿어야 됩니다. เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงมาอิทธิฤทธิ์ 신실하신 하나님을 믿어야 합니다. เราต้องเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ที่ซื่อสัตย์กับเรา 이 믿음은 내가 공부해서 생기는 것이 ค 아닙니다. วามเชื่อของเรานั้นก็ถึงแม้ว่าศึกษาหาเองนั้นไม่เกิดขึ้น 이 믿음은 하나님께서 주시는 것입니다. ความเชื่อนั้นนะคะมาจากพระเจ้า 하나님 앞에 진실로 내가 바로 설 때 เราก็ยืนต้อนรับพระเจ้าด้วยจริงจังและซื่อสัตย์นั้น 하나님께서 나에게 믿음을 주시고 พระเจ้าทรงประทานให้กับเราคือมีความเชื่อ 그 믿음으로 인하여 염려가 사라지는 것입니다. โดยความเชื่อนั้นก็ทำให้ความกังวลหายไป 자, 여러분 보세요. ท่านทั้งหลายมองดูที่นี่นะครับ 우리가 강아지나 고양이를 기릅니다. เมื่อเราก็เลี้ยงหมากับแมว 여러분 고양이가 얼마나 까탈스러운 แมวนั้นลักษณะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ 그런데 그 고양이가 주인의 무릎에서 아무 염려 없이 잠을 잡니다. แต่ว่านะคะแมวคนนั้นก็ลักษณะที่มันค่อนข้างก็ดูได้ยากแต่ว่าก็เขาก็นอนหลับอย่างดีอยู่ในที่ตาของเจ้าของ 주인이 아닌 제가 그 고양이에게 접근하면 ถ้าเราไม่ใช่เป็นเจ้าของแมวนั้นตัวนั้นนะคะถ้าเราก็อยู่ใกล้เขามัน 그 고양이의 반응이 어떻습니까? ตอบสนองของมันเป็นจังไดเป็นยังไงคะแล้วชกแล้วเนาะ 그런데 그런 고양이가 주인의 무릎에서는 너무나 평안하게 잠을 듭니다. แต่ว่าลักษณะแบบนั้นนะคะแมวตัวนั้นนะคะนอนหลับด้วยสบายใจอยู่ใน 주인이 아닌 사람이 갔을 ของ 때는 เจ้าของ 주인이 아닌 사람이 옆에 갔을 때는 ถ้าไม่ใช่เจ้าของอยู่ใกล้ชิดตัวมัน 염려와 근심과 두려움 때문에 กังวลแล้วก็กลัวแล้วก็มันยังไงดีก็มันตัวมันยกตัวยังไม่ได้แล้วก็ 똑같은 사람인데 주인의 무릎에서는
너무나 편안하게 잠을 จริงๆแล้วก็คุ้นเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ตอนหน้าเจ้าของนั้นนะคะนอนหลับอย่างดี 그 이유가 무엇일까요? เหตุผลนั้นคืออะไรคะ 고양이도 แม้ว่า 주인을 또 매우. 믿기 때문에. ก็เชื่อใจเจ้าของ 할렐루야. ฮาเลลูยา 여러분 주인 대신 예수님을 믿습니까? ท่านทั้งหลายเชื่อว่าพระเยซูเป็นเจ้าในชีวิตของเราไหมคะ 그러면 온갖 욕심에 이끌려 염려하지 마시고 ถ้าอย่างนั้นนะคะก็ไม่ต้องกังวลใจด้วยเต็มล้นด้วยมันความโรคต่าง 진실로 하나님께 구하십시오. ๆ แล้วก็อ้อนวอนต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าด้วยจริงจัง 우리와 하나님과의 부모와 자녀의 관계가 형성된 사람은 ก็ความสัมพันธ์พระเจ้ากับตัวเองเป็นคือพระบิดาและลูกใช่ไหมคะถ้างั้นคนในสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนั้น 우리가 어려서 ก็เราถึงแม้ว่าเป็นเด็ก 좀 잘못된 것을 구할지라도 ถึงแม้ว่าเราก็ขอจากที่บิดาของเราที่ไม่ถูกต้อง 부모 대신 하나님께서는 พระเจ้าเป็นพระบิดาของเรา 가르쳐 주십니다. แล้วก็ทรงสั่งสอนให้กับเราแน่นอน 얘야, ลูก 그것은 잘못된 길이야. ๆนั่นคือทางที่ไม่ดีนะ 너는 잘못된 것을 구하고 있어. ก็หนูก็กำลังก็ขออ้อนวอนที่สิ่งที่ผิด 그러나 구하면 주시리라는 하나님의 기도는 너무나 약속이기 때문에 แต่ว่านะคะก็เมื่อเราก็ขอสิ่งใดก็พระองค์จะให้นั้นนะก็เป็นคำสัญญาของพระเจ้า 그래도 말을 안 듣고 구하면 แต่ว่ามันก็ลูกของเรานั้นก็ไม่เชื่อฟัง แต่ว่าขออีกนั้น 하나님은 주십니다. พระเจ้าให้เลยนะคะ 그런데 나중에 크게 사고를 당하는 거죠. แต่ว่ามีปัญหาก็ขึ้นที่หลัง 그리고 맞고 깨닫게 되는 것이죠. บางที่ถูกเตียน แล้วก็เข้าใจว่าอันนั้นเป็นไม่ใช่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเนาะ 자, 우리 아이가 한 4살 정도 먹은 아이가 ลูกของ 있다. เราประมาณอายุ10 ปีสมมุติว่านะครับ 그 아이가 부엌에 들어가서 แล้วก็เข้าห้องครัวของเรา 칼을 가지고 나와서 แล้วก็ถือดาบมา 친구들하고 칼싸움을 하겠다고. แล้วก็อยากจะต่อยกับเพื่อน 그러니까 이것을 가지고 밖에 나가게 해달라고. แล้วก็บอกกับแม่ว่ามันก็ขอเอาดาบนี้ไปออกไปข้างนอก 그럼 여러분 어떻게 하실 ก็ 겁니까? ท่านทั้งหลายตอบสนองกับลูกของเรายังไงครับ 야, 그 칼 좋다. 네가 다 이기겠다. 가지고 แย่ 나가라. นั่นนี่คุณภาพดำนี่ดีนะ เอาไปเลย แล้วก็เอาชนะเลยจบเลย แบบนี้ไหม 안 줘야 되죠. ก็ไม่ต้องให้ใช่ไหมครับ 예. 그래서 안 된다고 합니다. ก็บอกว่าไม่ได้ 근데 그 아이가 막 너무 고집을 피우고 울면 เด็กก็ดื้อมากแล้วก็ร้องไห้ 어쩔 수 없이 부모가 그 칼을 손에 한번 쥐어줘 봅니다. บางที่นั่นนะก็ ลองออกไป เป็นจังไหนโอ้ 그런데 이 4살 먹은 애가 휘둘다가 자기 얼굴을 찌르든지 손을 찌르게 됩니다. แล้วก็มันก็อายุ4 ขวบนั้นก็ใช้มีดไม่เป็นแล้วก็มันแบบนี้แล้วก็บางที่นั่นนะคะถูกทำลายใบหน้าของตัวเองใช่ไหมครับ 그리고는 으악 하고 แล้วก็ร้องว่าเนี่ย 그때서 이제 하나 배우는 것입니다. ก็เลยก็เริ่มเรียนรู้ว่าโอ้ 아, 칼은 가지고 놀면 안 되는 거구나. นั่นนะคะใช้ดาบแล้วก็เล่นที่ไม่ถูกต้องนั้นไม่ได้ 아, 우리 엄마가 그래서 안 줬구나. แม่ไม่อนุญาตให้ใช้ 그리고는 이제 어머니가 แล้วก็นั้นก็คุณแม่ 장난감, 위험하지 않는 칼을 주면서 이걸 가지고 놀아라. หลังจากนั้นนะคุณแม่ให้ดาบเป็นที่อะไรนะคะของเล่นให้แล้วก็ใช้นี้แล้วก็เล่นด้วยนะ 여러분이 하나님을 믿고 기도하면 ถ้าว่าท่านทั้งหลายเชื่อและอธิษฐาน 하나님은 여러분의 기도의 잘잘못을 구별해 주십니다. พระเจ้าก็ทรงความคิดแย่ๆได้ว่าคำอธิษฐานของเราถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง 그리고 네가 지금 구하는 것은 สิ่งที่ท่านทั้งหลายขออธิษฐานขออธิษฐาน 잘못된 것이라는 것도 가르쳐 주십니다. พระองค์ทรงสั่งสอนว่าสิ่งนี้ไม่ถูกต้อง 그리고는 바른 기도로 인도를 해 주십니다. นำคำอธิษฐานของเราให้ถูกต้องด้วยนะครับ
그러니까 오전 강의를 듣고 แล้วก็เพราะฉะนั้นนะคะหลังจากฟังบรรยายช่วงเช้านี้ 기도하기 힘드네. เราก็บอกว่าเอ้าอธิษฐานก็ยากจังเลย 회개가 안 되는데. อุ้ยก็สารภาพก็เป็นยังไงเนาะ 그러지 마시고 ไม่ต้องคิดเช่นนั้น 하나님 앞에 믿음으로 나가세요. เราต้องก้าวหน้าไปหาพระเจ้าด้วยความเชื่อนะคะ 우리는 완전한 사람이 아무도 없습니다. ก็มนุษย์เรานะคะไม่มีสักคนหนึ่งเป็นคนรอบคอบ 우리가 하나님 앞에 진실로 나갈 때 เมื่อเราก็มันต้อนรับพระเจ้าด้วยจริงจัง 하나님께서는 우리에게 가장 바른 길로 인도해 주십니다. พระองค์เป็นผู้ที่นำทางดีที่สุด 할렐루야. อาเมน 그 ฮาเลลูยา 하나님을 믿으실 때 เมื่อเรามาเชื่อพระเจ้านั้น 염려하지 않고 염려가 되지만은 염려하지 않고 ถึงแม้ว่ามีกังวลบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าลืมกังวลด้วย 염려해가지고 울고불고 하지 않고 ก็ไม่ต้องร้องไห้ด้วยเต็มล้นด้วยความกังวล 그 시간에 ก็แทนที่จะกังวล 기도하게 되는 ใช้เวลาที่จะอธิษฐาน 할렐루야. ฮาเลลูยา 처음부터 완전한 것은 없지만은 ก็การเริ่มต้นสิ่งที่รอบคอบไม่มีสักอย่าง 여러분을 생명 바쳐 구원하신 하나님을 믿으시고 ก็ทั้งหลายเชื่อพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงประทานย่อมเสียงชีวิตของตนเองเพื่อเรา 그 까칠스러운 고양이가 주인 품 안에서는 아주 평안하게 잠을 자듯이 อย่างที่แมวตัวที่ลักษณะค่อนข้างที่มันยากแต่ว่าก็มาอยู่มาตากของเจ้าของนั้นก็นอนหลับสบายอย่างไร 할렐루야. ฮาเลลูยา 여러분 기도하시기를 바랍니다. ขอท่านทั้งหลายก็จงอธิษฐาน 염려가 되십니까? ก็มีกังวลบางสิ่งบางอย่างไหมครับ 지금도 이 자리에 오기 위해서 그 여러분이 ท่านทั้งหลายเข้ามาที่นี่ 집에 할 일이 많은데 ที่บ้านมีงานเยอะแยะ 아이들은 어떻게 되었나? ลูกของเราเป็นอย่างไร 내가 밥을 제대로 해놓고는 왔나? เตรียมอาหารอย่างดีไว้หรือเปล่า 막 이런 우리 남편이 또 짜증내서 또 애들을 또 혼내는 건 아닐까? สามีของเราก็มันอารมณ์ไม่ดีแล้วก็มันด่าลูกของเราหรือเปล่า 염려 때문에 ก็เพราะว่าความกังวลของเรา 아, 빨리 가서 전화하고 싶은데 เอางี้ช่วงเวลาพักรีบโทรดีกว่า 아이 강사님 좀 짧게 ผู้บรรยายทำไมก็มันบรรยายยาวจังเลย 자꾸 길게 하지 말고 โอ้ยก็สั้นๆไม่ได้เลยเนาะ 그러지 마시고 ไม่ต้องคิดอย่างนั้นนะครับ 염려가 되시면 ถ้ากังวลนั้น 눈은 ก็ถึงแม้ว่าตาของเรา 귀는 แล้วก็หูของเรา 저를 향해 보시고 มองดูผม 강의를 들으면서 เมื่อฟังคำเนี่ยบรรยาย 마음속으로는 ในจิตใจ 또한 우리가 여유가 있잖아요. 우리 두 가지 세 가지 할 수 있죠. เราเป็นผู้ที่ความสามารถเยอะแยะใช่ไหมคะเราก็เวลาเดียวกันทำหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ 지금 빨리 마음속으로 염려되는 것을 위해 기도하세요. ก็ในใจนะคะรีบๆนะคะอธิษฐานว่ากังวลอะไรรีบอธิษฐานในใจเลย 하나님, พระเจ้าค่ะ 화내고 있는 우리 남편의 화를 잠재워 주세요. พระเจ้าค่ะก็กำลังก็เหมือนอารมณ์ของสามีของเราก็ไม่ดีขออยากสงบสุขให้กับสามีเลย 제가 가는 시간까지 จนกว่าฉันกลับบ้าน 제 아이들이 잘 지내게 ลูก 해주세요. ของเราก็มันอยู่ด้วยกันอย่างดี 할렐루야. ฮาเลลูยา 여러분, 저는 29살에 예수님을 믿었어요. ท่านทั้งหลายนะคะคงเชื่ออายุประมาณ29 ปีนะครับ 한국에서 전 잘 나가는 사람이었어요. ก็นะคะค่อนข้างนะคะอยู่ประเทศเกาหลีก็ค่อนข้างคือฐานะดี 한 두세 달만 돈 벌면 ถ้าเราก็มันทำงาน2 เดือน 3 เดือนนะคะ 한국에서 아파트 한 채를 살 정도로 돈을 잘 벌어요. โอ้ผมก็รายได้ประมาณซื้ออพาร์ตเมนต์1 คันได้นะคะ 그런데 제가 망했습니다. แต่ว่านะคะก็ล้มเหลว 그리고 29살에 예수님을 만났어요. หลังจากล้มเหลวนะคะก็พบกับพระเยซูคริสต์อายุ 자살하려고 하다가 예수님을 만났어요. อยากจะฆ่าตัวตายแต่ว่าก็ช่วงเวลานั้นก็พระเยซูเรียกเรา 그런데 그때 제가 깨달은 것은
ช่วงเวลานั้นก็ข้าพเจ้าก็เข้าใจว่า 제가 누구를 만나러 갈 때나 ผมพบใครก็ได้ 어려운 일이 있을 때 มันมีพบความยากลำบากอะไร 저는 정말로 29살에 감당할 수 없는 빚을 졌습니다. ความจริงนะครับผมนะครับเป็นหนี้ตั้งแต่อายุ 29 ปีนะครับผมไม่ไหว 감옥에 가서 한 10년은 살 정도의 빚을 졌습니다. ก็เป็นหนี้จำนวนมากไม่เท่าไหร่ก็ต้องติดคุกประมาณมากกว่า 10 ปีแน่ 사람을 만나서 해결을 했어야 됩니다. ๆก็ต้องพบกับคนนะคะเจอกับคนแล้วก็แก้ไข 그런데 예수님을 믿은 지 몇 달도 안 됐는데 기도를 하기 시작했어요. แต่ว่าตอนนั้นนะคะก็เริ่มเชื่อพระเยซูไม่กี่เดือนแต่ว่าเริ่มอธิษฐาน 사람을 만나러 갈 때 เมื่อพบกับมนุษย์นะคะ 나를 잡아서 감옥에 쳐넣으려고 하는 사람을 만나러 갈 때 ก็บางคนนะคะอยากจะจับตัวผมแล้วก็อยากจะให้ติดคุก 제가 기도를 하고 갔습니다. เราก็มันก็อธิษฐานกับพระเจ้า 하나님 저를 제발로 감옥에 쳐넣지 않게 해주세요. พระเจ้าค่ะขอให้ผมไม่ต้องติดคุกเลย 그런데 기도하고 가면 เมื่อเราผมนะคะอธิษฐานแล้วก็ไปพบกับเขา 그 사람이 저를 보고 ก็ผู้นั้นก็มองดูผม 뭐 젊은 사람이 사기친 것도 아닌데 ก็มันหนุ่มๆคนนี้นะไม่ใช่ปล้นเงินของคนอื่นด้วย 좋은 일 하다고 한 건데 ทำความดีแล้วก็เรื่องนี้ก็ขึ้น 내가 우리 김 선생을 보니까 เอ้ยก็ครูคิมนะมอง 돈이 ดู 없는 แล้ว 것 같아. แต่มันแค่เพียงแต่ไม่มีเงินเท่านั้น 내가 이 빚을 탕감하리라. เราจะมาใช้หนี่ให้แทน 할렐루야. 그렇게 해서 큰 불을 껐고 ก็เลยนะคะก็ผ่านที่มันปัญหาใหญ่ 은행에서 진 빚이 เราเป็นหนี้จากธนาคาร 지금으로 따지면 한국 돈으로 한 10억 정도 남아 있었습니다. 10 อีเมลนึง30 ล้านนะคะประมาณในเงินไทยประมาณ30 ล้านกว่าบาทจากที่ธนาคารนะคะ 그런데 그 돈은 제가 이제 신학을 하고 올라와야 되니까 แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะตัดสินใจที่จะเรียนศาสนศาสตร์ 저희 형님이 화가였는데 แต่ว่านะคะพี่ชายของผมเป็นนักภาพ 그림을 잘 팔지 않는 화가였습니다. แต่นักภาพที่ไม่ค่อยขายภาพของตัวเอง 근데 저를 위해서 그림을 많이 팔았습니다. แต่เพื่อผมนะคะเขาขาย 그래서 저는 그 문제를 해결하고 ก็เลยก็แก้ปัญหาเรียบร้อยสำหรับผม 신학을 하게 되었습니다. แล้วก็ล่อมเรียนศาสนศาสตร์ด้วย 염려하지 않고 ก็ไม่ได้กังวล 사실 염려를 많이 했습니다. ความจริงนะครับมีความงงมากมายด้วย 염려해서 죽겠다고 하지 않고 แต่ว่าก็ไม่บอกว่ามีความกังวลกลัวแล้วก็ตายเกับจะตายไม่คิดไม่พูดแบบนั้น 하나님께 기도했어요. แต่ว่าอ้อนวอนต่อพระเจ้า 할렐루야. ฮาเลลูยา 그때부터 저는 무슨 일이 있든지 간에 너무나 부족하고 연약하지만 항상 기도를 하고 출발합니다. แต่หลังจากนั้นนะคะก็ทำอะไรก็ได้นะคะเราก็เริ่มต้นด้วยคำอธิษฐาน 할렐루야 여러분. ฮาเลลูยาพี่น้องทั้งหลาย 염려할 시간에 하나님을 믿고 기도하세요. เกณฑ์ที่จะใช้เวลากังวลก็เชื่อพระเจ้าและอธิษฐาน 그렇게 해야 응답을 받습니다. ถ้าอธิษฐานเช่นนั้นนะคะสามารถที่จะได้รับคำตอบจากพระเจ้า 염려하면 우울증에 걸려요. ถ้าเราก็กังวลใจเป็นยังไงคะกลายเป็นติดโรคซึมเศร้า 염려가 깊어지면 죽게 돼요. ถ้าเราก็ติดโรคซึมเศร้านักนั้นเป็นยังไงคะเข้าสู่ตายง่าย 그 시간에 하나님께 기도하면 ๆก็เต็มที่จะใช้เวลากังวลก็อธิษฐานกับพระเจ้า 하나님께서는 상상할 수 없는 복을 우리에게 주십니다. พระเจ้าเป็นผู้ประทานพระพรที่เราไม่ได้คาดหวัง 할렐루야. ฮาเลลูยา 두 번째는 ข้อที่สองนะคะ 그의 나라와 그의 의를 구하는 기도입니다. คำอธิษฐานที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าความชอบธรรมและแผ่นดินของพระเจ้า 이 말씀은 너무 잘 아시죠? ก็ท่านทั้งหลายก็รู้ข้อพระคัมภีร์นี้ดีใช่ไหมครับ 무엇을 입을까 무엇을 먹을까 염려하지 말고 เราไม่ต้องเอาอะไรกินเอาอะไรดื่มแล้วก็เอาอะไรห่ม 그의 나라와 그의 의를 구하라고 하는 거예요. เราต้องแสวงหาความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วก็แสวงหาอะไรนะคะแผ่นดินของพระเจ้าก่อนด้วย 그러면 무엇을 먹을까 무엇을 입을까 네 육신에 필요한 것은 그의 나라와 그의 의를 구하면 하나님께서 해결해 주신다는 거예요.
ก็เมื่อเรานะคะแสวงหาความชอบธรรมและแผ่นดินของพระเจ้านั้นนะคะเมื่อเราก็มันเป็นหวังที่อะไรจะกินอะไรจะดื่มอะไรจะนุ่งห่มนั้นก็พระองค์จะทรงประทานให้กับเรา 성경에 보면 육은 무익한 것이고 영이 살린다고 했습니다. คือในพระธรรมก็ทรงตรัสเขียนทรงบันทึกว่าเนื้อหนังนั้นก็ไม่มีประโยชน์แต่ว่าก็มันในจิตวิญญาณนั้นก็ทำให้เข้าสู่ชีวิต 우리가 돈을 벌고 เมื่อเราก็พยายามทำ 집을 งาน 사고 แล้วก็รายได้แล้วก็ซื้อบ้าน 이런 일이 필요 없다는 게 아닙니다. สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ต้องการไม่ใช่ 그러나 그런 일은 แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นนะครับ 이 땅에 있을 때 필요한 거예요. นั่นสิ่งที่ต้องการอยู่ในโลกนี้ 그러나 우리가 사는 세상은 แต่ว่าในโลกนี้ที่กำลังเราดำเนินชีวิตนั้นนะครับ 우리의 삶은 영원히 사는 삶입니다. ชีวิตของเรานั้นคือชีวิตนิรันดร์ 그래서 예수님께서 우리를 위해서 ก็เพราะฉะนั้นนะครับพระเยซูทรง 너희들이 영을 위하여 살면 ตรัสว่าก็ทั้งหลายก็ดำเนินชีวิตเพื่อจิตวิญญาณ 이 땅에 필요한 거 다 안다. นั่นก็เรารู้ว่าสิ่งที่ต้องการอยู่ในโลกนี้ 너희가 영을 위하여 살면 ถ้าทั้งหลายดำเนินชีวิตเพื่อจิตวิญ 이 ญาณ 땅에 필요한 거 내가 다 해줄게. เราจะทรงประทานสิ่งที่ต้องการอยู่ในโลกนี้ก็ 할렐루야. ให้เลยอาเมนฮาเลลูยา 내가 네 신랑인데 เราเป็นเจ้าบ่าวของท่านทั้งหลาย 네가 나를 사랑하고 ถ้าเจ้าสาวซึ่งเป็นท่านทั้งหลายรักเรานั้น 그러면 내가 집도 사주고 ในงั้นเราซื้อบ้านให้เลย 내가 열심히 돈 벌어서 너 먹여 살려줄게. เราจะทำงานนะแล้วก็อยากจะเลี้ยงชีวิตดู 우리 한국은 그렇습니다. ที่สำหรับเกาหลีนะคะสามีแบบนั้นแหละค่ะ 우리 한국은 결혼하면 ถ้านะคะก็เกาหลีนะคะเวลาแต่งงานแล้ 남자가 ว 집도 사고 ก็สามีนั้นก็ 열심히 ซื้อบ้าน 노력해서 열심히 แล้วก็ 노력해서 พยายามทำงานหนัก 예. จนกว่าเหลือไหล 돈을 많이 벌었어. ต้องพยายามหารายได้เลย 아내를 행복하게 해줍니다. แล้วก็ทำให้ภรรยาของเรามีความสุขหวังว่าแบบนั้น 예, 한국 남자들은 좀 멋있습니다. ก็มันผู้ชายที่เกาหลีก็มันเท่มากเลยนะคะเท่หวังว่าแบบนั้นหวังว่า 예, 그렇습니다. ค่ะ 그래서 여기서 그의 나라와 그의 의를 구하라는 게 영의 일인데 ก็ในพระธรรมนี้นะคะจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมก่อนนั้นนะคะเรียกว่านะคะภารกิจในด้านจิตวิญญาณ 그의 나라와 그의 의가 무엇일까요? 쉽게 한번 생각해 보세요. ความชอบธรรมและมันแผ่นดินของพระเจ้านั้นคืออะไรนะคะ 한번 말씀해 보세요. ก็ท่านทั้งหลายก็บอกด้วยนะว่า 이거는 정답을 찾자는 게 ความ 아닙니다. ชอบธรรมกับที่มันแผ่นดินของพระเจ้านั้นคืออะไรนะคะ 여러 가지 이야기가 나올 수 있을 거예요. ก็เราก็พูดได้หลายสิ่งหลายอย่าง คือความชอบธรรมกับแผ่นดินของพระเจ้านั้นคืออะไรนะคะ พูดยกตัวอย่างก็ได้ 생각을 많이 하시네요. ก็คิดไม่ต้องคิดหนักนะคะ 한 말씀해 보세요. ก็บอกด้วยนะคะ ว่าความชอบธรรมและแผ่นดินของพระเจ้านั้นคือเรื่องอะไร ความรอดค่ะอาจารย์ความรอดในที่สวรรค์นะ 천국에서 구원받는 거라는데 복음이래요 복음. 그 맞아요. ก็ถูกต้อง 넓은 의미로는 다 맞는 ก็มัน 말이에요. ความหมายที่กว้างๆนั้นก็ถูกต้องทั้งหมด 근데 오늘 제가 말씀하고 แต่ 싶은 ว่า 건 ผมอยากจะแบ่งปันในวันนี้นะครับ 그의 나라와 그의 의를 ความ 구하는 ชอบธรร 것은 มแสวงหาความชอบธรรมและแผ่นดินของพระเจ้านั้น 예수님입니다. คือพระเยซูคริสต์ 성경에 보면 ในเราดูพระธรรม 요한복음 17장 3절에 보면 เรามองดูโยนนะคะบทที่17ข้อที่3อ่านพร้อมกันดีไหมคะโยนบทที่17 영생은 곧 유일하신 참 하나님과 그가 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것이라. คืออ่านพร้อมกันนะคะ1 2 3และนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์คือการที่พวกเขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวและรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มา 조금 전에 이야기하셨죠? เขาเมื่อกี้นี้ก็เป็น 그의 มาแล้วนะ 나라와 คะ 그의 의가 복음이라고 ความ 이야기했죠? รอดในพระเยซูใช่
네. 그의 나라와 그의가 ความ 복음이라고 ชอบธรรม 맞아요. ความชอบธรรมกับแผ่นดินของพระเจ้านั้น 우리의 คือ 복음이 ความประเสริฐของพระเจ้า 우리의 복음이 뭡니까? ความประเสริฐ 영생, ของพระเจ้านั้นก็มีชีวิตนิรันดร์ 영생을 얻는 것. ก็ได้รับมีชีวิตนิ 그것이 รันดร์ 우리의 복음입니다. นี่คือข่าวประเสริฐสำหรับเรา 이것이 뭐라고요? 이 영생, 이 복음은 뭐라고 말합니까? ชีวิต 성경에서 นิรันดร์คือข่าวประเสริฐนี้นั้นในพระคัมภีร์ก็บันทึกไว้อะไรครับ 예수님을 아는 것이래요. ก็การรู้จักพระเยซูคริสต์ 할렐루야. ฮาเลลูยา 그의 나라와 그의 을을 구하는 것은 แสวงหาความชอบธรรมและแผ่นดินของพระเจ้านั้น 예수님을 구하는 것이에요. การรู้จักพระเจ้า 쉽게 이야기해서 ก็พูดง่าย 우리의 삶 속에서 ๆ อยู่ท่ามกลางดำเนินชีวิตของ 매일매일 เรา 예수님과 동행하는 삶을 산다. เราต้องเดินร่วมกับพระเยซูคริสต์เจ้า 누웠을 때도 예수님을 생각하고 เวลานอนก็คิดถึงพระเยซู 누웠을 때 돈 생각하면 너무 머리가 아프잖아요. พี่น้องทั้งหลายเวลานอนก็คิดถึงเงินนั่นก็ปวดหัวมากใช่ไหมคะ 그런데 누웠을 때 예수님을 생각해 보세요. เมื่อเราก็นอนก็คิดถึงพระเยซูเป็นจังไรเป็นอย่างไรคะ 이거는 정말 중요한 겁니다. อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก 여러분이 누웠을 때 ท่านทั้งหลายเวลานอน 짜증나게 하는 남편 생각하지 마시고 ไม่ต้องคิดถึงสามีที่รบกวนเรา 예수님을 생각하세요. นึกถึงพระเยซูคริสต์ 예수님은 พระเยซูคริสต์เป็น 100% 평안과 위로를 주십니다. ผู้ที่ทรงประทานสันติสุขและสันติภาพให้กับเรา 100% 이 예수님과 몇 시간 매일 동행을 할 때 เมื่อเราก็เดินกับพระเยซูคริสต์ก็ใช้เวลากี่ชั่วโมงหรือทุกวันนะครับ 우리는 그의 나라와 그의 을을 구하는 것입니다. สิ่งนี้นะคะก็มันเท่ากันว่าเราก็แสวงหาความชอบธรรมและแผ่นดินของพระเจ้า 이렇게 사랑스러운 신부가 ผู้ที่รักขนาดนี้ซึ่งเป็นเจ้าสาว 신랑한테 บอกกับเจ้าบ่าว 예수 신랑한테 ก็เจ้าบ่าวซึ่งเป็นพระเยซู 이것 좀 해주세요. ขอทำสิ่งนี้นะคะ 저것도 필요한데요. เราต้องการอันโน้น 예수 신랑께서 들어주시겠습니까? 안 들어주시겠습니까? เจ้าบ่าวผู้เป็นแบบเจ้าพระเยซูคริสต์เป็น ฮาเลลูยา ผู้เป็นเจ้าบ่าวก็ไม่ฟังคำตอบล่ะคะฮาเลลูยา 저는 제 아내를 정말 사랑합니다. ผมรักภรรยาของเรามากมายนะครับ 제 아내가 결혼했을 때 신혼여행 갔을 때 그렇게 이야기하더라고요. ก็เมื่อผมแต่งงานกับภรรยาก็ไปฮันนีมูนแล้วก็ภรรยาของผมบอกกับเราว่า 당신 영원토록 날 사랑할 거지? ที่รักก็ที่รักเราช่วงนิรันดร์ใช่ไหม 그 말을 듣는 순간에 자신이 없었습니다. เวลาฟังแล้วก็ยังไม่มีความมั่นใจว่ารักช่วงนิรันดร์ได้หรือเปล่า 사랑하지 않는다는 말이 아니라 ไม่ใช่ไม่รักเขา 내가 어떻게 영원토록 사랑할 수 있지? แต่ว่าเราก็ทำยังไงถึงจะรักชีวิตนิรันดร์ 그거는 인간을 넘어서는 일인데 อันนี้เป็นนอกเหนือมนุษย์เลยอ่ะ 그래서 진짜 그 시간에 기도했습니다. ช่วงเวลานั้นนะครับเราอธิษฐานเลยนะครับ 예수님 พระเยซูเจ้าครับ 제가 제 아내를 ขอผมเรานั้นก็ 주님 오시는 그날까지 รักภรรยาของผมจนกว่าพระเยซูจะเสด็จมา 제 사랑이 식지 않게 해주세요. ไม่ต้องความรักของผมไม่ต้องเย็นลง 그 기도를 정말 많이 했습니다. ก็ผมอธิษฐานเรื่องนี้มากมายนะครับ 저 솔직한 사람이죠. ความจริงพูดความจริงใช่ไหมครับ 인간적으로 어떻게 영원토록 사랑을 ความจริง 합니까? นะครับมันความคิดมนุษย์เลยก็ทำยังไงถึงจะรักภรรยาตลอดนะ 그래서 คะ 예수님께 기도를 했습니다. ก็เลยก็เราก็อธิษฐานนะคะอธิษฐาน 왜냐하면 저는 예수님과 늘 동행하기 때문에 เพราะว่าผมก็ร่วมกับพระเยซูคริสต์สม่ำเสมอ 무엇이든지 예수님께 기도를 합니다. แล้วก็มีอะไรก็ขึ้นก็อธิษฐานกับพระเยซูสม่ำเสมอ 고민이 염려가 딱 오면 เมื่อเราก็กังวลใจร่วมกังวลใจก็ขึ้น 그냥 밥을 먹다가도 자다가도 เวลา 예수님께 รับ 기도합니다. ประทานหรือนอนหลับอธิษฐานทันทีเลย 저는 자다가 많이 옵니다. แล้วก็ผมนะก็เวลานอนก็ร้องไห้บ่อย 설교 시간만 우는 게 아니에요. ๆผมร้องไห้ไม่ใช่เวลาคำเทศนา 자다가도 울어요. เวลานอนก็ร้องไห้เหมือนกัน 예수님이 너무 고마워요. เพราะว่าเราก็ขอบคุณพระเยซูคริสต์ 지옥 갈 나 같은 인간을 จริงๆนะครับผมต้อง
พินาศไปแล้วก็จนกระทั่งตรงนรก 구원해 주시고 แต่ให้เราได้รับความรอด 목사 삼으시고 กลายเป็นศาสนาจารย์ 필리핀까지 와서 ฟิลิปปินส์เทกุกเองเนี่ย 태국 파타야까지 와서 มาจงก็ให้มาผมมาพัฒนาในประเทศไทย 여러분과 이렇게 만나게 하시고 แล้วก็ให้เราเจอกับพี่น้องทั้งหลายอยู่ที่นี่ 너무너무 감사한 거예요. ขอบคุณพระ 그래서 저는 무엇이든지 예수님께 그냥 ขออะไรก็ได้ก็บอกกับพระเยซู 그래서 저는 예수님께 막 이렇게 막 몇 시간 하려고 그럴 때도 있지만 ผมน่ะก็ใช้เวลาที่ทันหลายชั่วโมงก็มี 그 순간순간 기도합니다. แต่ว่าช่วงเวลาต่อไปก็มันอธิษฐานนะคะ 여러분도 해보세요. เพราะท่านทั้งหลายก็ลองอธิษฐาน 예수님 정말 좋아하십니다. เพราะพระเยซูชอบคำอธิษฐานของเรา 문제가 있으면 기도하는 거예요. มันมีอะไรก็ขึ้นมาอธิษฐานส 예수님 ม่ำเสมอ 아 예수님 พระเยซูคริสต์ก็มีอะไรก็ขึ้นเลยพระเยซู 자 그래서 ก็เพราะฉะนั้นนะคะ 제 아내에 대한 질문에 예수님 어떻게 해야 될까요? 예수님께서 좀 책임져 주세요. ก็ผมอธิษฐานกับพระเจ้าว่าก็พระเยซูเจ้าค่ะทำยังไงดีถึงจะรักภรรยาของเราก็ขอตอบหน่อยค่ะ 주님 오시는 날까지 사랑할 수 있도록 책임져 주세요. ขอพระองค์รับผิดชอบจนกว่าพระเยซูจะเสด็จมาผมให้ผมรักภรรยาของเรา 100% 진실을 말합니다. อันนี้เป็น 100% ที่พูดความจริงนะครับ 저는 제 아내와 결혼한 지 35년이 되었는데 หลังจากแต่งงาน35 ปีกับที่มาแต่งงานกับภรรยา 갈수록 더 제 아내가 사랑스러워요. ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งน่ารักมากภรรยาของเรา 예수님께서 기도의 응답을 들어주셨어요. อันนี้เป็นพระเยซูทรงฟังคำอธิษฐานของผม 그런데 제 아내가 저를 사랑하는지는 모르겠어요. แต่ว่าผมไม่รู้ว่าภรรยาของผมรักแบบนั้นไหมไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องต่างหาก 제 아내는 그런 기도를 안 한 것 같아요. ไม่รู้ว่าภรรยาผมก็ไม่อธิษฐานแบบนี้มั้ง 조금 손해보는 느낌이지만 รู้สึกว่ามันขาดทุนละค่ะขาดทุน 그래도 저는 제 아내가 사랑스럽습니다. แต่ว่าแบบนั้นนะคะก็ผมรักภรรยาของเรา 할렐루야. ฮาเลลูยา 여러분 예수님과 동행하시지요? ท่านทั้งหลายก็เดินร่วมกับพระเยซูใช่ไหมครับ 아내가 얄미울 때가 있죠? บางทีก็ภรรยาก็มันน่าเกลียดนิดนึงก็มีใช่ไหมครับ 남편이 미울 때가 있죠? บางที่สามีของเราก็น่าเกลียดใช่ไหมครับมีนิดน้อง 그때 기도하세요. แต่ช่วงเวลามีความรู้สึกแบบนั้นก็อธิษฐานเลยครับ 예수님 계속 사랑할 수 있도록 해주세요. พระเยซูเจ้าค่ะขอให้เรารักคู่พระคนของเราเรื่อย 언제까지? ๆจนกว่าอะไรครับพระเยซูจะเสด็จมาในเยซูนิมโอเชเชกาเซ 정답! ทำแบบที่ถูกต้อง 그래서 เพราะฉะนั้นนะครับ 예수님과 동행하면 ถ้าหากว่าเราเดินดำเนินชีวิตร่วมกับพระเยซูนั้นนะครับ 우리가 자동적으로 그의 나라와 그의 의를 구하는 것이 됩니다. ก็การดำเนินชีวิตร่วมกับพระเยซูนั้นกลายเป็นที่การแสวงหาความชอบธรรมและแผ่นดินของพระเจ้า 한 번 더 정리하자면 เราจะสรุปอีกที่หนึ่ง 그의 나라와 그의 의를 구하는 것은 예수님을 아는 것이에요. คำอธิษฐานที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมนั้นก็การรู้จักพระเยซู 그런데 예수님을 아는 것은 การรู้จักพระเยซูนั้น 예수님과 같이 동행하면서 사는데 그것보다 더 잘하는 것이 있을까요? การรู้จักพระเยซูนั้นนะคะก็ว่ามันไม่ดีกว่าที่การดำเนินชีวิตร่วมกับพระเยซูมีไหมดีกว่านี้มีไหมบ่มี할렐루야. ฮาเลลูยา 예수님과 동행하면 그의 나라와 그의 의를 이루어 가는 것입니다. การดำเนินชีวิตร่วมกับพระเยซูนั้นก็สามารถที่จะสำเร็จความชอบธรรมกับแผ่นดินของพระเจ้า 우리 이 강의가 몇 시까지예요? ก็บรรยายนี้จนกว่ากี่โมงนะคะ 3시 몇 분까지예요? 3시까지บ่าย3:30เหรอ 3시까지? 아니요 3시 10분 3시 10분.
예, บ่าย 빨리 3:10 두 개가 더 남았지만 빨리 하겠습니다. ถึงแม้ว่าเหลือ2 ข้อ แต่ว่าอยากจะจบเร็วๆนะคะ 그 다음에는 세 번째는 ข้อที่ 3 นะคะ 인내하고 낙심하지 않고 포기하지 않는 기도를 해야 됩니다. เราต้องการอธิษฐานที่ยอมอดทนและไม่ต้องท้อแท้และไม่ยอมแพ้นะคะ 누가복음에 보면 불쌍한 가부가 나와요. ก็ประทำลูกการนะคะ ก็แม่ไม้คนหนึ่งที่น่าสงสาร 그 마을의 재판장이 ก็มันผู้พิพากษาคนอาธรรมอยู่ในหมู่บ้านนั้น 돈을 엄청 밝히는 재판장이었어요. เขานั่นนะคะก็ชอบใต้โต๊ะเงินใต้โต๊ะ 이 가부는 너무나 가난하였기 때문에 แม่ไม้คนนั้นนะคะก็เป็นคนยากจนมากมาย 그가 억울한 일이 있어서 찾아갔지만 แล้วก็เขาก็เรื่องก็มันทรมานแล้วก็เฝ้าที่มันผู้พิพากษาคนหนึ่ง 재판장은 귀담아 듣지 않았습니다. มันผู้พิพากษานั่นนะคะก็คนหนึ่งนะคะไม่ค่อยเงี่ยหูฟัง 그러나 이 가부가 แต่ว่านะคะแม่ไม้คนนี้นะคะ 끈질기게 찾아가니까 แล้วก็ไปหาเขาทุกวัน 이 재판장이 스트레스를 받아가지고 แล้วก็เขานั้นนะคะมีความเครียดมากเลย 이 가부의 청을 들어주지 않으면 ถ้าเราก็ไม่ฟังจากแม่ไม้คนนี้อ้อนวอนนั้น 내가 죽을 것 같아. เราก็จะตายแล้ว 예수님께서 그 말씀을 하시면서 ก็พระเยซูทรงตรัสคำอุปมานี้ 이 나쁜 재판장도 แล้วก็ผู้พิพากษาที่อาธรรมนั้น 끈질기게 가니까 ก็ไป 들어주는데 ทุกวันแล้วก็ต่อเนื่องกันนั้นก็ฟังคำแล้ว 나의 신부되는 여러분들의 기도를 ท่านทั้งหลายเป็นเจ้าสาวของเราแล้วก็ท่านทั้งหลายอธิษฐานนั้น 여러분들의 부탁을 ในก็คำอ้อนวอนของเจ้าสาวของเรา 들어주시지 않겠느냐. ไม่ฟังคำอธิษฐานเจ้าสาวของเราเหรอ 내가 오랫동안 너희들을 버려두겠느냐. เราไม่ก็ทิ้งท่านทั้งหลายใช้เวลานานเหรอ 할렐루야. ฮาเลลูยา 여러분, 기도하다 보면 바로바로 응답 안 되는 것들이 많이 있습니다. ก็ท่านทั้งหลายกันเมื่อเราอธิษฐานนะคะก็ได้รับคำตอบทันทีนั้นก็ดีใจหลาย แต่ว่าก็ไม่ใช่ก็เยอะ 그건 왜냐하면 ก็ให้ผลนี้ก็คือเพราะว่าอะไร 우리가 생각하는 기도의 응답의 시간과 ก็เวลาของเราที่ได้รับคำตอบจากพระเจ้า 하나님의 때가 다르기 때문입니다. เวลาของพระเจ้ากับเวลาของเราที่อยากจะได้รับคำตอบไม่เหมือนกัน 그래서 성령님께서는 우리에게 열매를 주셨는데 เพราะฉะนั้นนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงประทานผลแห่งพระวิญญาณ 성령의 9가지 열매 중에 ผลแห่งพระวิญญาณของพระเจ้าคือ9อย่าง 오래 참음이라는 열매가 มี 있습니다. ความอดทนก็มี 여러분 기도하십시오. ท่านทั้งหลายจงอธิษฐาน 응답 받을 때까지 하십시오. ก็เราต้องอธิษฐานจนกว่าอะไรคะ 만약에 하나님께서 ได้รับคำตอบ 응답 안 해주실 기도라면 ถ้าคำอธิษฐานที่พระองค์ไม่ทรงฟังคำอธิษฐานนั้น 하나님께서는 ก็ชวนพระเจ้านั้น 그렇게 기도하지 말고 ก็พระเจ้านำเราไม่ต้องอธิษฐานแบบนั้น 이렇게 기도해라. แล้วก็อธิษฐานแบบนี้เลย 가르쳐 주십니다. เพราะพระองค์จะสั่งสอนเราแน่นอน 할렐루야. ฮาเลลูยา 응답이 늦은 것은 ถ้าฟังคำตอบจากพระเจ้าช้านั้น 하나님의 때가 아직 안 됐기 때문에 มันยังไม่ถึงเวลาของพระเจ้า 꼭 주십니다. พระเจ้าทรงคำตอบแน่นอน 기도하시기를 축원드립니다. ขอพระเจ้าอวยพรท่านทั้งหลายจงอธิษฐานสม่ำเสมอ 자, 마지막 네 สุด 번째는 ท้ายนะคะข้อที่ 회개와 정직한 마음의 기도입니다. 4คำอธิษฐานด้วยการสารภาพบาปและจริงจัง 이거는 아까 우리가 회개의 회개의 터 위에 기도의 기초를 쌓으라는 것이었는데 그거하고는 약간 뉘앙스가 다른 말입니다. ความจริงนะคะก็มันช่วงเช้านั้นนะคะเราก็ต้องมันตั้งคำอธิษฐานบนหลักฐานที่ถูกต้องใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้นั้นก็ไม่มันทำไมก็คล้ายคลึงกัน แต่ว่าไม่เหมือนกัน 시편 66편 18절에 보면 ก็ในสาดุดีบทที่66ข้อที่18นะคะ 내가 나의 마음에 죄악을 품었더라면 주께서 듣지 아니하시리라. ถ้าข้าพเจ้าได้บ่งความชั่วไว้ใจองค์เจ้าไหนจะไม่ทรงสดับ
이제 이것은 우리가 살아가면서 죄를 짓는 것, 또 죄의 마음을 갖는 것입니다. เรียกว่าสิ่งนี้นั่นนะคะเวลาดำเนินชีวิตนะคะก็เราก็ทำบาป 그럼 죄가 무엇인가? ความบาปนั้นคืออะไร 자, 우리가 이 죄에 대해서 예민하게 볼 줄 알아야 됩니다. แล้วก็เรานั่นน่ะก็ต้องมองดูว่าความบาปนั้นอะไรก็ต้องมีความรู้สึกที่มันละเอียดนะคะ 예수님께서는 예물을 드리러 가다가 เมื่อพระเยซูทรงตรัสว่าเมื่อเราก็ถวายที่เครื่องบูชา 형제와 풀지 않는 것이 있었다면 ถ้ามีปัญหาอะไรกับพี่น้องท่านทั้งหลาย 예물을 그 앞에 ต้อง 내려놓고 วางเครื่องบูชาวางที่นั่น 형제와 가서 해결을 보고 แล้วก็ให้สร้างสันติสุขกับ 와서 พี่น้อง 예물을 드리라고 합니다. แล้วก็กำมาแล้วก็ถวายอีกที 여러분 마음속에 원한 맺힌 것을 빨리빨리 풀어야 응답이 됩니다. เราก็มันปกปิดบางสิ่งบางอย่าง จ้ะ นั่นนะคะ 이런 것도 죄고요. เราต้องแก้ไข 예, 이런 것도 죄지요. กับความคิดของเรานั้นเป็นความบาป 그리고 예수님께서 뭐라고 했습니까? พระเยซูทรงตรัสอย่างไรครับ 형제를 보고 라게라는 자마다 지옥불에 던져질 것이라고 했습니다. ก็บอกว่าเราก็มองดูพี่น้องบอกว่าลากาหมายความว่าด่านั้นก็ถูกพินาศคือตกนรก 라가라는 말이 뭐냐면 바보라는 말이잖아요. คำศัพท์ลากานั้นก็บอกว่าบ้า 형제를 보고 바보야! แล้วก็มองดูพี่น้องบอกว่าบ้า 여러분 많이 했죠? พี่น้องทั้งหลายเมื่อเราก็ทำเยอะใช่ไหมคะ 예. ทำเยอะแล้ว 많이 했죠? 욕 많이 하고 살잖아요. ความจริงในปัจจุบันนี้ก็เคยทำเหมือนกัน 엄밀하게 따지면 이게 복음커녕 지옥에 갈 만한 벌이라는 것입니다. อันนี้เป็นก็การแช่งศัพท์นะคะนำเราไปสู่พินาศไปใช่ไหมครับตรงนรกแทนที่จะได้รับพร 그래서 이런 문제를 여러분이 예민하게 받아들이고 เราต้องปัญหาสิ่งเหล่านี้นะคะเราก็คิดนึกนะครับ 마음속에 있는 것이 있다면 เรามีปัญหาบางสิ่งบางอย่างอยู่ในจิตใจ 오늘 여러분 형제와 자매와 남편과 부모에게 สิ่งขัดขวางในใจกับที่ระวังพ่อแม่ของเราพี่น้องของเราเพื่อนของเรา 풀지 않는 마음이 있다면 ก็ยังไม่มาสร้างสันติสุขอะไรบางสิ่งบางอย่างนั้น 오늘 안으로 ก็ภายในวันนี้นะคะ 푸십시오. ต้องสร้างสันติสุข 할렐루야. ฮาเลลูยา 오늘 이 강의를 듣고 나가서 휴식 시간에 맛있는 거 먹는 것도 좋지만은 หลัง 전화를 จากฟังบรรยายนั้นนะคะเวลาช่วงพักเบรกใช่ไหมคะแทนที่จะกินอาหารว่างอร่อย 전화라도 한 통 하셔서 ก็โทร 미안하다, ขอโทษนะคะ 사랑한다. รักนะคะ 그래서 우리는 이러한 죄에 대해서 굉장히 예민해야 됩니다. เรานั่นนะคะก็ต้องมองดูความบาปของเราก็มันก็นึกเซนซิทีฟด้วยนะคะ 우리가 평소에 이 정도를 가지고 죄라고 생각하지 않았잖아요. มาตรฐานของเรานั้นก็แค่คิดแค่นี้นั้นก็ไม่ใช่ความบาปนั้น 심각한 죄라고 생각하지 않았잖아요. ไม่เคยคิดว่าเป็นบาปอิหลี 그런데 예수님께서는 심각한 죄라는 거예요. แต่ว่าเยซูทรงตรัสว่ามันความคิดเรานั้นเป็นความบาปอย่างหนักเลยสมเพศจริง 그래서 이렇게 예민한 마음을 가지고 ๆถ้างั้นนะคะก็เราก็มีความคิดที่มันเซนซิทีฟแบบนี้ 원수조차 사랑하려는 마음을 가지고 เรามีท่าทีที่จะรักศัตรูของเรา 기도를 한다면 เราก็อธิษฐานด้วยความรัก 하나님께서 응답하신. นั้นพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของเรา ฮาเลลูยา และคำตอบด้วย 제가 ฮาเลลูยา 태국을 좀 다니다 보고 태국 영화들을 보면 เราดูนะคะมันหนังไทยด้วยหนังไทยด้วยนะครับ 태국 분들이 ก็พี่น้องคนไทยนะครับ 귀신 영화 좋아하고 ชอบหนังผี 원수 갚는 거 좋아하고 แล้วก็แก้แค้น이런 것들이 있더라고요. นั่นก็หนังเรื่องที่มันแก้แค้นนี่ก็เรื่องผีเยอะมาก 그런 거 즐기지 마시고 ไม่ต้องดูหนังเรื่องนั้น 조그만한 형제와 부모와의 문제가 있다면 ถ้าหากว่าเรามีปัญหาพ่อแม่และพี่น้องกับ 지금 이 เรา 시간에 전화기를 드세요. เวลานี้นะคะท่านทั้งหลายก็ถือโทรศัพท์มือถือ 미안하다, ขอโทษนะ 사랑한다, รักนะคะ 내일 만나자, วันพรุ่งนี้พบกันนะคะ 밥 한번 먹자. กินข้าวร่วมกัน 마음을 풀어야 됩니다.
พี่น้องทั้งหลายก็จงเปิดประตูใจกว้างขวาง 그래야 여러분의 마음도 평화로워지고 ถ้าทำเช่นนั้นนะคะก็หัวใจท่านทั้งหลายมีความสุข 그 문제보다 중요한 것은 แล้วก็สิ่งที่สำคัญกว่าปัญหานี้ 여러분의 신앙적인 모든 노력이 ก็ความพยายามของความเชื่อของท่านทั้งหลายนั้น 막히지 않고 นั้นก็ 하나님 ไม่ปิดทางไม่ถูกปิดทางนะคะ 하나님께 상달받는 것입니다. ไม่มีอุปสรรคต่างๆเลย แต่ว่าก็คำอธิษฐานของเราถึงพระเจ้า 할렐루야. ฮาเลลูยา 오늘 시간이 5분 전이라서 ก่อน5 นาทีที่กำหนดไว้ 저의 강의는 좀 마치려고 ก็ 합니다. อยากจะบรรยายจบนะคะ 너무 부족하고 ถึงแม้ว่าผมเป็นผู้เน 그렇지만 어쨌든 여러분이 많은 양해를 부탁드리고 ก็ขอเข้าใจ 1강의, ความปกป้องของ 2강의, เรานะครับ 오전 강의 또 오후 강의를 ก็บรร 통해서 ยายหนึ่งช่วงเช้าแล้วก็บรรยายสองที่ช่วงบ่ายนี้นะคะ 여러분에게 주신 하나님의 말씀이 있다면 พระวจนะของพระเจ้าถึงให้กับท่านทั้งหลาย ซึ่งมาจากพระเจ้านั้น 예, 그렇게 기도하시길 바랍니다. นั้นท่านทั้งหลายจงอธิษฐานด้วยความเชื่อและหลักฐานที่ถูกต้องนะครับ 제가 마지막으로 기도하겠습니다. ก็ผมจะอธิษฐาน 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ผู้เป็นพระบิดาของเรา 우리 파타야 한인교회에 ก็คริสตจักรที่เกาหลีในพัทยา 태국의 많은 곳에서 ก็หลายที่มาจากหลายที่ในประเทศไทย 어렵게 사역하는 ก็ผู้รับใช้หลายท่านที่รับใช้พระเจ้า 여성 지도자들이 ซึ่ง 모였습니다. เป็นนักผู้นำอธิษฐาน 하나님께서 기도를 들어주시고 มาชุมนุมการจัดค่ายและขอพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐาน 그들이 있는 곳에 แล้วก็สถานที่ผู้นำอธิษฐานรับใช้นั้น 이 시간 이후로 หลังจากเวลานี้ต่อไป 30배, 60배, 100배 ก็พระเจ้าทรง복을 내려 ประ 주시옵소서. ทานพระพรอันยิ่งใหญ่30 เท่า 60 เท่า 100 เท่า 예수님 이름으로 기도드립니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน 감사합니다. ขอบคุณค่ะ คุณพระเจ้านะคะสำหรับการสัมมนาที่2นะคะ เราได้เห็นว่าความ